บทที่5หน้า128จิตเสียดายภพชาติภายหลังจากที่สภาวะจิตบรรลุธรรมในภูมิธรรมโสดาปัตติผลแล้วนับตั้งแต่นั้นได้มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกับหลวงพ่อสายทองคือทุกๆครั้งที่ภาวนาจนถึงสภาวะจิตละเอียดนิ่งสงบกลับได้ยินเสียงคล้ายมีคนมาร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนการอาลัยอาวรณ์สิ่งที่จะต้องพลัดพรากจากกันไปเสียงร้องไห้สะอื้นให้ระงมตลอดเวลาที่หลวงพ่อสายทองบำเพ็ญภาวนานับตั้งแต่บำเพ็ญผ่านสมรภูมิรบกับกิเลสจึงเป็นที่สงสัยแก่หลวงพ่อสายทองยิ่งนักถึงเหตุที่มาของต้นเสียงนั้นเป็นใครมาจากไหนกันใครมันมาร้องไห้อยู่แถวนี้เมื่อสำรวจดูกลับไม่พบเห็นใครๆแม้แต่พูดผีวิญญาณเทพเทวดาใดๆหลวงพ่อสายทองเพียงสงสัยแต่ยังไม่ใส่ใจเนื่องเพราะสภาวะร่างกายนั้นยังไม่เป็นปกติแล้วเสียงนี้เป็นเสียงของผู้ใดที่มาร่ำร้องวันถัดมาออกบิณฑบาตเมื่อได้อาหารมาแล้วจึงค่อยๆเพิ่มปริมาณในการฉันอาหารมากขึ้นแต่กระนั้นการทำความภาคเพียรก็ยังคงบำเพ็ญสมาธิธรรมภาวนาต่อไปทั้งกลางวันกลางคืนโดยมิได้ลดหย่อนจิตมีวิหารธรรมเป็นเครื่องอาศัยเนื่องจากร่างกายอดอาหารมานานวันการปรับตัวของร่างกายยังไม่เป็นปกติเลือดไปหล่อเลี้ยงสมองไม่เพียงพอหลวงพ่อสายทองเกิดการวิงเวียนศีรษะเมื่อสภาพร่างกายเป็นเช่นนี้หลวงพ่อสายทองจึงได้ตั้งอาศัยสติเป็นพี่เลี้ยงคอยประคับประคองกายเพื่อไม่ให้ร่างกายล้มฟาดพื้นที่อาจเป็นอันตรายได้ในที่สุดร่างกายมนุษย์สัตว์มีความเป็นธรรมชาติในสังขารของตนเองหากร่างกายปรับธาตุสีดินน้ำลมไฟไม่สมดุลกันก็จะทำให้การทำงานในร่างกายบกพร่องร่างกายหลวงพ่อสายทองก็เฉกเช่นกันถึงแม้จิตใจจะสู้เกิน100%ในการต่อกรเพื่อเอาชนะกิเลสในใจให้ราบคาบสร้างจิตมรรคให้ถึงผลแห่งธรรมที่แท้จริงแต่ทว่าร่างกายนั้นกลับไม่ตอบสนองตามจิตสั่งการให้อยู่ทรงตัวตามปกติจึงได้ล้มเอนกายลงเพื่อนสมิกธรรมที่อยู่ร่วมบำเพ็ญสมณธรรมด้วยกันนั้นณวัดถ้ำโมโหฬารมีท่านหลวงปู่ทุยฉันทกาโมเห็นอาการร่างกายไม่สู้ดีของหลวงพ่อสายทองจึงได้ให้ญาติโยมนำน้ำเกลือมาฉีดเข้าร่างกายครั้นพอจับชีพจรร่างกายของหลวงพ่อสายทองดูก็ไม่ปรากฏว่าชีพจรเต้นอาจารย์อยู่ได้อย่างไรนี่ชีพจรไม่เต้นแล้วนะในการเร่งบำเพ็ญภาวนาในครั้งนี้หลวงพ่อสายทองตั้งใจจะอดอาหารต่อในครั้งนี้อีกประมาณ10 กว่าวันพอดีกับสภาพร่างกายทะลุลงก่อนสมิกธรรมเห็นอาการไม่ดีจึงช่วยกันปฐมพยาบาลนำน้ำเกลือฉีดเข้าร่างกายจำนวน 2,000 ซีซีร่างกายหลวงพ่อสายทองจึงค่อยๆดีขึ้นการบำเพ็ญอยู่ในเพศบรรพชิตเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมหลวงพ่อสายทองสามารถทำจิตให้เข้าถึงความสงบเข้าถึงวิปัสสนาคือความรู้แจ้งเห็นจริงในกายตนวิปัสสนานั้นมีอาวุธอยู่3ประการสำหรับประหัตประหารฆ่าศึกในที่นี้คือกิเลสในใจตนเรารู้เราดูเราเห็นเราได้ยินได้ฟังสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงที่มันสายแสออกไปตามอารมณ์สิ่งนั้นเรียกว่าอารมณ์ของจิตต้องใช้อาวุธคืออนิจจังทุกขังอนัตตาทั้ง3อย่างนี้คือกฎพระไตรลักษณ์เป็นเครื่องฟาดฟันประหัตประหารสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็จะหายไปหรือระงับไปทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังแน่นอนอยู่แล้วทุกขังอนัตตาก็เป็นอยู่กรรมฐานไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นไกลพูดเฉพาะในตัวเราทั้งนั้นพูดไปไหนๆก็ไม่หนีไปจากตัวเราทั้งนั้นแท้ที่จริงมันเป็นอนิจจังอยู่ในตัวตั้งแต่เกิดมาก็แก่เจ็บเป็นมาโดยลำดับแล้วมันเปลี่ยนแปลสภาพไปของที่ไม่เที่ยงมันเป็นสิ่งเที่ยงแท้ถาวรตลอดกาลแปลสภาพทรุดโทรมไปโดยลำดับเหล่านี้เรียกกันว่าอนิจจังทุกขังเพราะว่าของไม่เที่ยงมีการเจ็บการป่วยไม่มีความสบายเป็นนู่นเป็นนี่ปวดศีรษะปวดท้องก็เพราะว่ามันไม่เที่ยงมันจึงเป็นอย่างนั้นมันแปรปรวนเสมอหากจะกล่าวถึงคำว่าทุกขังแปลว่าทนได้ยากคือต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ด้วยประการต่างๆเหล่านี้คือทุกขังอัตตาของไม่ใช่ของเราหากมันเป็นอยู่อย่างนั้นแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่ไม่เกิดมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นพอมาเกิดได้เป็นมนุษย์เรียกกันว่าสังขารนี้เป็นรูปก็เป็นอย่างนั้นตายไปแล้วก็แปลสภาพเป็นอยู่อย่างนั้นสภาพของโลกมันเป็นอยู่อย่างนั้นถ้ามีโลกก็เป็นอนัตตาที่เราถืออัตตาคือเราไปถือตนถือตัวเลยเป็นอัตตาจึงเป็นทุกข์ถืออันใดเป็นทุกข์อันนั้นถ้าไม่ยึดถือปล่อยตามเรื่องมันก็เป็นสภาพตามเป็นจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นจริงทุกประการเป็นสภาพอย่างนั้นตลอดกาลเวลาครั้นหลวงพ่อสายทองได้มาทำภาวนาจิตถึงความสงบจึงเห็นของสิ่งเหล่านั้นตามเป็นจริงครั้นความสงบ
ไม่มีมันส่งสายออกไปภายนอกไม่เห็นเฉพาะภายในตัวของเราส่งสายไปเห็นของที่ไม่เที่ยงว่าเป็นของเที่ยงอะไรๆทั้งหมดก็อยากจะให้เที่ยงทุกสิ่งอย่างสมบัติภายนอกจากตัวก็อยากจะให้เที่ยงอยู่อย่างนั้นมันจึงเกิดทุกข์คิดว่าจะให้เที่ยงมันจึงเป็นทุกข์ยิ่งหนักกว่าเดิมหากผู้ภาวนาเห็นของไม่เที่ยงแล้วปล่อยตามเรื่องทุกอันนั้นก็เห็นตามเรื่องตามสภาพของมันอนัตตาก็เลยเกิดมีขึ้นในจิตเหตุที่จิตไม่เห็นตามความสภาพความเป็นจริงเพราะจิตไปยึดมั่นถือมั่นอย่างเดียวครั้นเมื่อทำสมาธิให้แน่วแน่ลงไปโดยตั้งสติกำหนดจิตไว้ที่ใจแน่วแน่แล้วเห็นจิตตั้งหลักมั่นจับหลักจิตนั้นไว้ได้ให้มั่นคงเป็นสมาธิครั้นจิตนั้นจะส่งสายด้วยประการต่างๆก็เอาอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นฟาดฟันลงไปสิ่งเหล่านี้ก็จะสงบระงับจิตเข้ามาตั้งอยู่ที่ใจอันเดียวจะยืนเดินนั่งนอนก็อย่างเดียวกันอิริยาบถใดๆก็อย่างเดียวกันเรียกว่าเห็นตามเป็นจริงของที่มีอยู่ทั่วไปในโลกอันนี้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดครั้นจิตส่งสายออกไปยังของทั้งหลายในโลกอันนี้ก็เอาสติควบคุมจิตแล้วเอาอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอุบายพิจารณาจิตที่ส่งสายก็จะหายไปจะสงบลงไปจิตก็จะตั้งมั่นเข้าสภาพที่เป็นใหญ่ในจิตของตนคือธรรมที่เป็นเจ้าการในการทำหน้าที่อย่างหนึ่งคือการทำหน้าที่กำจัดกวาดล้างอกุศลกรรมด้วยความภาคเพียรกำจัดความเกียจคร้านทำให้เกิดความพร้อมในการทำงานและปฏิบัติธรรมก้าวหน้าไปได้นักปฏิบัติจำต้องอาศัยอินทรีย์ธรรมเสริมส่งคือความศรัทธาความเชื่อที่มีเหตุผลมั่นใจในความจริงความดีของสิ่งที่นับถือหรือปฏิบัติวิริยะความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมและทำกุศลธรรมให้ถึงพร้อมการมีความแข่งขันบากบั่นมั่นคงไม่ทอดทุระในกุศลธรรมหน้าที่ของวิริยะคือการยกจิตไว้สติการมีสติครองตัวที่ยวดยิ่งสามารถระลึกถึงนึกทวนถึงกิจที่ทำหน้าที่ของสติคือการดูแลหรือคอยกำกับจิตความระลึกได้กำกับใจไว้กับจิตสมาธิหน้าที่ของสมาธิคือการทำจิตไม่ให้สายแทร่ไปมีความตั้งใจมั่นแน่วแน่ในจิตในสิ่งที่กำหนดปัญญาคือการรู้อริยสัจ4ตามเป็นจริงการมีปัญญาประกอบด้วยปัญญาที่หยั่งถึงความเกิดขึ้นและเสื่อมสิ้นไปซึ่งเป็นอริยะทำลายกิเลสได้อันจะทำให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบหน้าที่ของปัญญาคือการเห็นความจริงความเข้าใจความรู้ตามเป็นจริงอย่างรู้หรือเท่าทันสภาวะอินทรีย์5ส่งผลเป็นปัจจัยต่อเนื่องกันศรัทธาทำให้เกิดความเพียรความเพียรช่วยให้สติมั่นคงเมื่อสติมั่นคงแล้วกำหนดอารมณ์ก็จะได้สติอย่างแท้จริงจิตมีสมาธิเป็นฐานให้ปัญญาญาณเกิดขึ้นในไตรลักษณ์การเพียรพยายามบำเพ็ญสมาธิให้เกิดสำเร็จเช่นนี้เรียกว่าสมทบในกระบวนการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงวิมุตติอันเป็นจุดหมายของพุทธธรรมนับได้ว่าการปฏิบัติสมาธินั้นเป็นบันไดขั้นต้นของการเดินจิตสู่พุทธธรรมลำพังสมาธิเพียงอย่างเดียวแม้จะเจริญถึงขั้นสูงสุดหากไม่เดินจิตเข้าไปสู่ขั้นการใช้ปัญญาแล้วนั้นย่อมไม่สามารถทำให้ถึงจุดหมายของพุทธธรรมได้เป็นอันขาดทานต่างๆทั้ง8ขั้นแม้จะเป็นภาวะจิตที่ลึกซึ้งแต่ในกระบวนการปฏิบัติที่เรียกว่าสมทศเพียงอย่างเดียวยังเป็นเพียงโลกีเท่านั้นยังมิได้ถึงจุดหมายปลายทางแห่งการบรรลุถึงพุทธธรรมในภาวะแห่งทานที่เป็นผลสำเร็จของสมาธิขั้นนั้นกิเลสต่างๆสงบระงับไปนั้นก็เรียกว่าเป็นความหลุดพ้นได้เหมือนกันแต่เป็นเพียงการหลุดพ้นนี้มีชั่วคราวเฉพาะเมื่ออยู่ในสภาวะนั้นและถอยหลังสู่สภาพเดิมได้ไม่ยั่งยืนแน่นอนความหลุดพ้นจากสมถะเป็นเพียงการหลุดพ้นโลกียวิโมกข์ความหลุดพ้นขั้นโลกียกุปปวิโมกข์ความหลุดพ้นที่กำเริบคือเปลี่ยนแปลงกลับหายสูญได้และวิคัมพลวิมุตติความหลุดพ้นด้วยข่มไว้คือกิเลสระงับไปเพราะถูกกำลังสมาธิข่มไว้เหมือนเอาแผ่นหินทับหญ้ายกแผ่นหินออกเมื่อใดหญ้าย่อมกลับมางอกงามขึ้นได้ใหม่ในการปฏิบัติด้านสมถะนั้นหากเพียรปฏิบัติจนได้ทราบถึงที่สุดแห่งการเจริญสมาธิด้านสมถะด้วยความวิริยะขันติในการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงจุดหมายของพุทธธรรมนั้นองค์ธรรมหรือตัวการสำคัญที่สุดที่เป็นตัวตัดสินใจขั้นสุดท้ายจะต้องใช้กำลังปัญญาซึ่งก็คือการเจริญพระกรรมฐานเจริญจิตวิปัสสนาเนี่ยการใช้สมาธิเป็นเพียงตัวช่วยแต่ใช้สติเป็นหลักสำคัญยึดจับหรือมัดสิ่งที่ต้องการกำหนดไว้ให้ปัญญาพิจารณานี้คือวิธีปฏิบัติที่มีการฝึกสมาธิคือบำเพ็ญสมาธิ
ให้จิตใจสงบแน่วแน่จนถึงสภาวะที่เรียกว่าฌานหรือสมาบัติขั้นต่างๆเสียก่อนทำให้จิตดื่มด่ำแน่นแฟ้นอยู่กับสิ่งที่กำหนดนั้นๆด้วยจิตนุ่มนวลควรแก่การงานน้อมไปใช้เมื่อมีสมาธิดีแล้วก็จะเกิดความเข้าใจมองเห็นซึ่งถึงโทษของอวิชชาตัณหาที่เป็นเหตุแห่งวัฏสงสารมองเห็นคุณของนิพพานซึ่งเป็นภาวะปราศจากความมืดแห่งอวิชชาและความทุรนทุรายแห่งตัณหาสงบประณีตดีเยี่ยมครั้นเมื่อรู้ชัดเข้าใจแจ่มแจ้งด้วยตนเองแล้วก็จะเกิดมีศรัทธาที่เป็นศรัทธาอย่างยิ่งหรือยิ่งกว่าศรัทธา